วิวทะเลหมอกพระอาทิตย์ขึ้นนะคะที่สกายเบย์เชียงคานตอนนี้ยืนอยู่บนดาดฟ้าจุดชมวิวค่ะสวยมากนอนตรงไหนก็เห็นทะเลหมอกนะคะไม่ต้องไปไหนเลยที่พักทีเดียวจบดูอยู่ที่นี่นอนที่นี่ได้ครบพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนอนดูดาวสวยมากคุณลูกค้าดูสิคะโอ้โหสวยอ่ะอลังการมากเลยความสวย